เรามาเฉลยการบ้านของคลิปที่แล้วนะครับในข้อที่ 6 5b บวก 2b นะครับได้ 7b ในวงเล็บนะเพราะฉะนั้นเนี่ย 12b ลบ 7b จะเหลือกี่ b ครับตอบ 5b ครับทำความเข้าใจต่อไปข้อ 7 ครับวงเล็บแรกคือ 5c วงเล็บที่ 2 คือ 9c 5c บวก 9c ได้ 14c นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 14c ต่อไปข้อ 8 นะครับวงเล็บแรกคือ 6c วงเล็บที่ 2 คือ 8c 6c บวก 8c ได้ 14c ครับเหมือนกัน3 ข้อแรกใครจะถามเชิญนะครับต่อไปข้อที่ 9 นะครับ 7c นะวงเล็บแรกวงเล็บที่ 2 ก็ 7c รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ 14c เก่งมากครับต่อไปข้อ 10 ครับวงเล็บแรก 8c วงเล็บที่ 2 รวมเป็น 14c อีกแล้วนะครับเก่งมากต่อไปข้อที่ 11 นะครับวงเล็บแรก x บวก 2x ได้ 3x วงเล็บที่ 2 3x บวก 4x ได้รวมเป็น 10x ต่อไปข้อที่ 22 ครับวงเล็บแรก 4x วงเล็บที่ 2 6x รวมเป็น 10x เยี่ยมมากครับมันจะได้ 10x ต่อไปนะครับในข้อที่ 13 หน้าที่ 7 นะครับวงเล็บแรกได้กี่ x ครับ 5x วงเล็บที่ 2 รวมเป็นเก่งมาก 10x ต่อไปข้อที่ 14 ครับวงเล็บแรกวงเล็บที่ 2 รวมเป็น 10x ข้อที่ 15 ตัวอย่างข้อที่ 16 ตอบในวงเล็บเนี่ยนะ mn ไปลบ 3mn ได้ลบ 2mn ลบ 2mn ไปบวก 9mn ได้ 7mn ต่อเท่าไหร่ดี 1mn บวก 7mn กลายเป็น 8mn ใครไม่เข้าใจข้อ 16 ยกมือการบ้านข้อนี้ 1 ไปลบ 3 ได้ลบ 2 ลบ 2 บวก 9 ได้ 7 1 บวก 7 ได้ 8 ต่อไปข้อ 17 ทำความเข้าใจ 2p กำลัง 2 บวก 4p กำลัง 2 ได้ 6p กำลัง 2 7p กำลัง 2 บวก 6p กำลัง 2 ได้ 13p กำลัง 2 13p กำลัง 2 ลบ 13p กำลัง 2 ได้ 0 ครับต่อไปข้อ 18 ครับในวงเล็บแรก 5x กำลัง 2 วงเล็บที่ 2 11x กำลัง 2 5x กำลัง 2 ลบ 11x กำลัง 2 ได้ลบ 6x กำลัง 2 ครับต่อไปข้อ 19 วงเล็บแรกได้ 11y กำลัง 2 วงเล็บที่ 2 ได้อะไรครับลบ 14y กำลัง 2 11 ลบกับลบ 14 กลายเป็น 11 บวก 14 ได้ 25y กำลัง 2ทำความเข้าใจนะครับข้อ 20 นะครับวงเล็บแรก 4s กำลัง 2 วงเล็บที่ 2 ใช่วงเล็บแรกนี่ 4s กำลัง 2 ครับวงเล็บที่ 2 7s กำลัง 2 ครับวงเล็บที่ 3 นะครับน้องลบ 8s กำลัง 2ใครไม่เข้าใจยกมือน้องๆครับไอตัวนี้ก็จะกลายเป็น4ลบ7ติดลบเท่าไหร่ครับลบ 3s กำลัง 2 ครับไปบวกกับลบ 8s กำลัง 2ตอบลบ 11s กำลัง 2 ครับเยี่ยมมากคำตอบข้อ 20 นะครับลบ 11s กำลัง 2โอเคนะครับในหลักสูตรของพวกเราเนี่ยเราจะไปเรื่องดีกรีพวกน้ำนี้เราจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับนะเราจะตามคอร์สออนไลน์ก่อนน้องๆครับเปิดหน้า 14 ครับเราจะไปเป็นประเด็นเอกนามคูณเอกนามก่อนแบบฝึกหัดที่ 5 ครับเปิดหน้า 14 แบบฝึกหัดที่ 5 ใครคิดว่าตัวเองน่าจะทำเป็นแล้วน้องลุยเลยนะครับใครคิดว่าตัวเองน่าจะยังทำไม่เป็นน้องดูนะครับแบบฝึกหัดที่ 5 หน้า 14 นะครับแบบฝึกหัดที่ 5
ณ 7t เนี่ยครับจะเป็นแนวที่ครูออกเก็บคะแนนนะแบบเนี้ยเอกนามคูณเอกนาม8 7เท่าไหร่น้อง8คูณ7ได้56กลายเป็น56อะไรใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเอกนามคูณเอกนามนะบวกลบคูณหารเอกนามโอเคยังไม่มีพหุนามทีตอนนี้นะครับมีใครจะถามบ้างไม่เข้าใจถามถ้าใครเข้าใจแล้วลองทำนะครับข้อ2นะครับลบ 9c นะครับไปคูณกับ7ลบ 9 คูณ 7 ได้ลบ 63แล้วตามด้วย4ที่เราต้องใช้ก็คือฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันฐานเหมือนกันหารกันเลขช่ำลบกันเดี๋ยวจะเป็นเรื่องการหารเอกนามนะครับข้อ3ครับน้องๆ14คูณกับลบ2ได้ลบ28อะไรครับ W ถ้าปอบเข้าใจต่อไปข้อ4นะครับ3คูณลบ18ได้อะไรลบ54อะไรครับต่อไปครับข้อ5 p คูณ p จะได้อะไรครับ p กำลัง2ข้อ5นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น 1.2p คูณกับ 10p น้องๆครับ 1.2 คูณ 10มันได้อะไรเอ่ยมันได้ออกมาเป็น12 p คูณ p ได้ p กำลัง2 p กำลัง1คูณ p กำลัง1ได้ p กำลัง2นะครับต่อไปข้อ6นะครับ101นะครับ d แล้วคูณกับ cd ทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับตัวนี้นะครับ d คูณ d จะได้อะไรครับ d กำลัง2กลายเป็น101 c d กำลัง2นะครับตั้งแต่ข้อ7ถึงข้อ20นะครับเดี๋ยวพี่จะฝากเป็นแบบหัดให้น้องทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมาเฉลยให้นะโอเค